สวัสดีค่ะวันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมบัวลอยกล้วยเคลือบแก้วกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็มาเตรียมต้มกล้วยน้ำว้ากันไว้ก่อนนะคะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะตัวน้ำมันเขาก็จะช่วยให้ยางกล้วยไม่ติดกับหม้อของเรานะคะเวลาล้างก็จะทำความสะอาดได้ง่ายค่ะเสร็จแล้วก็ใส่กล้วยน้ำว้าสุกลงไปได้เลยค่ะเราก็จะต้มกล้วยจนสุกนะคะใช้เวลาประมาณ 25-30 นาทีค่ะเราก็ต้มกล้วยมาจนสุกดีแล้วนะคะสังเกตว่าตรงเปลือกของเขาก็จะแตกปริแบบนี้นะคะจากนี้ก็นำขึ้นจากน้ำแล้วก็วางพักไว้ให้เย็นค่ะโดยวันนี้เราจะใช้กล้วยต้มทั้งหมด5ลูกนะคะก็นำมาแบ่งครึ่งก่อนค่ะเสร็จแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นเส้นนะคะแล้วก็นำมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำมาคลุกกับตัวแป้งกันเลยค่ะโดยเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะคะสักประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะคลุกแค่ให้กล้วยต้มของเรามีความชื้นนะคะตัวแป้งจะได้เกาะได้ดีๆค่ะจากนี้ก็ใส่ตัวแป้งมันสำปะหลังลงไปเลยนะคะปริมาณก็กะเอาค่ะก็คลุกให้ตัวแป้งเกาะเนื้อกล้วยให้ทั่วนะคะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะแกรงนะคะมาร่อนเอาตัวแป้งส่วนเกินออกค่ะค่อยๆร่อนอย่างเบามือนะคะนี่ค่ะได้แล้วก็นำไปต้มได้เลยค่ะตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ทยอยใส่เม็ดบัวลอยของเราลงไปค่ะจากนี้ก็ใช้ทัพพีค่ะคนเบาๆนะคะเพื่อแยกไม่ให้เม็ดบัวลอยติดกันค่ะเสร็จแล้วก็ต้มต่อเรื่อยๆนะคะจนเม็ดบัวลอยของเราลอยขึ้นมาหมดค่ะเมื่อลอยขึ้นมาครบแล้วเราก็จะต้มต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีค่ะเพื่อให้ตัวแป้งของเราสุกดีนะคะนี่ค่ะได้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะโดยเราจะตักไปน็อกไว้ในน้ำเย็นนะคะนี่นะคะเม็ดบัวลอยสวยๆน่ากินค่ะเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปเตรียมตัวน้ำกะทิกันต่อค่ะก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอีกเช่นเคยนะคะจำนวน250 ml ค่ะผสมกับน้ำเปล่า200 ml เกลือป่นครึ่งช้อนชาน้ำตาลทราย100 กรัมแล้วก็ใบเตยอีก 1-2 ใบค่ะเสร็จแล้วก็เปิดแก๊สนะคะแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะและเมื่อกะทิของเราเริ่มเดือดนะคะก็ใส่เม็ดบัวลอยที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะวันนี้เราก็จะตกแต่งด้วยกล้วยต้มที่หั่นแฉกเป็นรูปดอกไม้ด้วยนะคะใส่ไปเพื่อความสวยงามค่ะเราก็จะคนให้เม็ดบัวลอยกระจายตัวนะคะเสร็จแล้วเราก็จะตั้งไฟต่ออีกนิดนึงค่ะให้น้ำกะทิของเรากลับมาเดือดอีกครั้งแค่นี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะนี่ค่ะชิ้นบัวลอยของเราก็จะมีสีที่เหลืองสวยนะคะแล้วก็มีความวาวใสจากตัวแป้งมันนะคะน่ากินมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะนี่ค่ะมาดูความใสของตัวเม็ดบัวลอยกล้วยเคลือบแก้วของเรากันนะคะสำหรับตัวเม็ดบัวลอยของเรานะคะก็จะมีความนุ่มหนึบจากตัวกล้วยต้มค่ะแล้วก็มีความนุ่มลื่นจากตัวแป้งที่เราเคลือบไว้นะคะเวลาทานเข้าไปนะคะก็จะให้อารมณ์ประมาณว่าทานกล้วยบดชีผสมกับบัวลอยเลยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะตัวน้ำกะทิของเราก็จะไม่หวานมากค่ะใครยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะสวัสดีค่ะ